โอ้โหตกใจเลยตัวที่จะเข้าเป็นตัวต่อไปเป็นตัวซีซ่าตัวแท้งที่เก่งที่สุดนะครับในตอนนี้กำลังจะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้จับต้องกันแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเราไปดูสปอยกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำ ร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางตัวเพจเกม Dragon Traveler เนี่ยก็มีการปล่อยภาพออกมาแล้วนะครับว่าตัวต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปนั่งคิดมากกันเลยตัวต่อไปที่จะเข้านั้นคือตัวซีซ่านั่นเองนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวแทงที่หลายๆคนกำลังรอคอยกันอยู่และมันก็เป็นตัวแทงเนี่ยที่เก่งมากๆเลยนะครับมันจะเป็นตัวแทงที่ถ้าเราไม่ได้เล่นทีมแสงอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เล่นมังกรที่ตรงสายกับตัวซีซ่าเราสามารถเอามาแทงได้ไหมไอ้ตรงนี้ผมจะบอกเลยว่ามันสามารถเอามาแทงได้นะครับอย่างคำแนะนำที่ผมเคยให้ไปก่อนหน้านี้เลยว่าตัวละครที่มันจะเป็นต้องเล่นให้ตรงสายเนี่ยกับมังกรที่เราเล่นอยู่มันจะมีแค่เฉพาะตัวดาเมจเท่านั้นแต่ในพวกตัวซับนะครับหรือพวกตัวแทงเนี่ยแค่สกิลมันโปรดใช้งานได้หรือว่าสกิลมันนั้นแบบว่าไม่ต้องพึ่งพาบัฟมังกรอ่ะมันก็สามารถเอาไปลงเล่นได้หมดเลยอย่างให้เปรียบเทียบนะว่าสมมุติผมเองเนี่ยที่เล่นนะครับในส่วนของทีม1ทีม2เนี่ยเป็นมังกรฟ้ากับมังกรเขียวลองดูตัวแท้งในทีม1ผมที่ใช้โอเบรอนี่เนี่ยไม่ตรงกับบัฟมังกรมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับไม่ได้ตรงเลยตัวน้องยืนได้ไหมตัวน้องก็ยังยืนได้นะครับในที่นี้ก็เลยจะบอกแบบเสริมๆว่าในตัวละครเนี่ยเวลาเราจะเล่นให้ตรงสายอ่ะมันจะมีแค่เฉพาะตัวดาเมจอ่ะที่เราต้องฟิกอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราต้องการบัฟโจมตีที่เห็นผลนะครับและมังกรมันคำรามปุ๊บเนี่ยตัวดาเมจเรามันจะได้รับบัฟโจมตีที่เห็นผลนั่นเองสำหรับพวกตัวแท้งตัวซับนะครับมันไม่จำเป็นต้องใส่ให้ตรงมังกรก็เล่นได้อย่างตัววิเวียนเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงกับมังกรกระดูกอะไรเลยแบบเนี้ยคือเราเอามาลงใส่ในส่วนของตัวขี่จริงนะครับซึ่งมันเป็นคนละธาตุแบบเนี้ยทำไมถึงขี่ได้ละก็แน่นอนว่าเราเอาแค่บัฟไงแล้วเราไม่ได้หวังในเรื่องการทำดาเมจอยู่แล้วนะครับดังนั้นในตัวดาเมจเนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นที่เราจะใส่ให้ตรงกับมังกรที่เราเล่นอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชมคือผมคือแบบว่ามีคนหนึ่งชอบมาคอมเมนต์บ่อยๆนะครับอันนี้คือแบบว่าเหมือนผมมาแนะนำแนวทางที่มันค่อนข้างผิดอันนี้ผมอยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าในเวลาคุณผู้ชมไปอ่านคุณผู้ชมก็จะคิดว่าผมมาแนะนำผิดอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นผมแนะนำตัว EFIT เขาก็พยายามจะยื่นหลักฐานนู่นการพิมพ์มาว่าตัว EFIT เนี่ยไม่มีใครเขาเล่นกันนะอะไรแบบเนี้ยผมก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูหรือให้ท่านได้ลองดูนะว่าปัจจุบันมันเห็นผลกันอยู่ว่าเซิร์ฟเวอร์เราคนมันเล่นกันไงแล้วก็เล่นกันเยอะด้วยนะครับอย่างการแนะนำตัวซับแบบเนี้ยก็โดนเหมือนกันนะครับคือเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบว่าคนละสายเลยนะคือจะบอกว่าตัวนู้นเก่งกว่าตัวนี้เก่งกว่ามันไม่ได้เพราะว่ามังกรมันไม่ตรงสายแบบเนี้ยผมก็พยายามจะพูดบอกนะว่าไอ้พวกตัวซับเนี่ยที่ผมแนะนำไปผมเคยบอกไปแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ให้มังกรตรงสายแค่เราได้ใช้บัฟของมันเนี่ยก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามังกรเนี่ยเราจะเล่นให้ตรงสายมันต้องตรงกับตัวดาเมจอย่างเดียวเลยนะครับคือเราให้ฟิกที่ดาเมจต้องได้รับบัฟคำรามส่วนตัวแท้งตัวอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องมังกรตรงสายก็เล่นได้แต่ถ้าเล่นตรงสายมันก็ถึกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้มันก็ยืนได้นะดังนั้นตัวซีซ่าเองเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยนะครับผมคือพยายามจะอธิบายแหละแต่ว่าทุกคลิปเลยเขาดูคลิปผมบ่อยนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าด้วยแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าข้อมูลเรากับความคิดคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นฟังหูไว้หูก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะบอกว่าความคิดของท่านผิดและท่านเองก็ไม่ควรจะบอกว่าเราผิดคือผมเหมือนแนะนำผิดไงแล้วแบบมันเป็นคอมเมนต์หนึ่งแบบเนี้ยคุณผู้ชมไปอ่านปุ๊บเอ้ยพี่แนะนำผิดอะไรแบบนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วคือมันต่างความคิดกันอยู่นะครับดังนั้นในการแนะนำตอนเนี้ยถ้าท่านอยากจะมาทำคลิปก็มาทำได้นะครับผมเองก็ทำอยู่คนเดียวเหมือนกันเหนื่อยมาช่วยกันทำก็ได้ถ้าข้อมูลแบบว่ามีเยอะๆมันก็จะได้แบบว่าไปได้หลายๆทางหน่อยนะครับไม่ใช่มีเฉพาะผมอย่างเดียวเนาะดังนั้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวซีซ่านะครับถามว่าเก่งไหมพี่คือแม่งโคตรเก่งนะครับเก่งมากคือถ้าถามว่าเป็นตัวแทงที่ยืนได้ไหมมันยืนได้ดีบล็อกมันค่อนข้างเยอะผมเคยทำคลิปแปลลงไปให้แล้วเวลามันมีการบล็อกเต็มอัตราอะไรแบบเนี้ย
มันจะมีการเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับต้องพูดแบบนี้เกิดใหม่ได้เรื่อยๆถ้าบล็อกมันเต็มแบบเนี้ยแล้วมันมีการเก็บเจ้าตัวโล่อะไรแบบเนี้ยได้ครบอ่ะมันจะสามารถเกิดใหม่แล้วก็สวนดาเมจได้ค่อนข้างแรงนะครับหรือก็คือแบบว่ามันจะมีการเก็บสแต็กบล็อกตัวเองแล้วก็โต้กลับต้องพูดแบบนี้สำหรับตัวซีซ่าแต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าพี่แล้วในความคิดพี่จะสุ่มไหมอันนี้คุณผู้ชมอย่าด่าผมนะถ้าผมบอกว่าผมข้ามผมไม่สุ่มเนี่ยคุณผู้ชมอย่าด่าผมนะว่าเฮ้ยพี่ข้ามพี่อะไรนักหนาเนี่ยพี่ไม่ค่อยจะสุ่มอะไรเลยนะเอาจริงๆอ่ะผมเป็นสายเติมน้อยแล้วมันต้องคิดให้ถี่ถ้วนคือผมมีตัวแทนก็จริงแต่ทีเนี้ยไอทีมที่จะปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่อ่ะมันก็ยังสามารถยืนได้นะครับเนี่ยยืนได้แล้วแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยผมยืนไม่เห็นไหวเลยพี่ก็สุ่มมานะครับถ้าคุณผู้ชมเล่นเหมือนผมแล้วยืนไม่ไหวอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงในเมื่อผมยืนไหวแต่คุณผู้ชมยืนไม่ไหวแบบเนี้ยก็สุ่มมาก็ได้แต่ว่าสุ่มมามันก็จบกว่านะถามว่ายืนไหวอะยืนไหวแต่ถ้ามีตัวซีซ่ามันดีกว่าเด้อแต่ทีเนี้ยผมคิดว่าถ้าผมปั้นซีซ่าแล้วผมยืนไหวแต่ว่าผมไม่มีดาเมจอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็จะลำบากมากกว่าที่ผมไม่มีแท้งยืนนะเพราะว่าตัวแท้งผมยังใช้ตัวอื่นแก้ขัดได้แต่ตัวดาเมจเนี่ยที่จะหวังตัวดาเมจแบบแรงๆอ่ะมันหาตัวแก้ขัดไม่ค่อยได้นะดังนั้นในจุดนี้ผมก็เลยคิดว่าผมต้องจัดตัวดาเมจก่อนเพราะว่าเนี่ยทีมหนึ่งผมมีดาเมจแค่ตัวอีฟิตตัวเดียวใช่ปะแล้วก็ทีม2ผมมีจริงมีเมดูซ่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงในขนาดนั้นมันเน้นซีซีปั่นป่วนมากกว่านะสำหรับตัวเมดูซ่าต้องรอมันขึ้น SSR บวกก่อนเดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะสามารถมิกให้แบบเป็นตัวดาเมจได้ไหมเดี๋ยวผมจะมาลองทำเอาตอนที่มันเป็น SSR บวกนั่นเองและทีม3ผมมันใกล้จะมาถึงแล้วด้วยตอนเนี้ยใกล้จะต้องใช้3ทีมแล้วนะครับก็ในตรงนี้เราอาจจะต้องหาตัวดาเมจมาเพิ่มในดาเมจตัวทีม3ผมเนี่ยมันยังไม่มีผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมไปสุ่มตัวดาเมจดีกว่าตัวแท้งอ่ะผมจะเอาอะไรมายืนอ่ะก็ได้หมดนะมันก็มีค่อนข้างเยอะแยะไปเนี่ยโอ้โหจะเอาสลามอะไรมายืนทีมหนึ่งก็ยังยืนได้เลยนะครับดังนั้นในตัวแท้งอ่ะผมคิดว่าเอ่มันไม่สำคัญเท่ากับตัวดาเมจนะครับสำหรับสายเติมน้อยแบบผมนะผมเลยคิดว่ามันต้องตัดใจข้ามไปก่อนเดี๋ยวตัวแท้งดีๆใหม่ๆเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆทีเนี้ยเราจะต้องหวังแค่ตัวดาเมจเพชรเองอ่ะผมก็เก็บได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีสลามมีใบกาชงกาชาเนี่ยดองไว้แต่ดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดกันอีกทีวันที่มันเข้าแล้วกันแต่มันเก่งจริงนะน่าจะเป็นตัวแทงที่ดีที่สุดแล้วอ่ะต้องพูดแบบนี้เลยนะครับในที่นี้ถึงจะไม่ได้เล่นมังกรที่ตรงสายเราก็ยังสามารถใช้มันได้ด้วยนะครับคือสมมุติเราเล่นทีมน้ำเงินอ่ะเราเล่นเป็นโอเบรนี่ยืนไม่ไหวใช่ปะเราก็สามารถเอาซีซ่าเนี่ยมายืนแทนโอเบรนี่ก็ได้นะครับนี่คือแบบเนี่ยแนะนำตรงจุดไปเลยนะครับเนี่ยเอาโอเบรนี่ออกแบบเนี้ยแล้วก็ใส่เป็นซีซ่ามาแทนนะครับก็เก่งกว่าตัวโอเบรนี่และก็ยืนได้ดีกว่าด้วยนั่นเองเนาะคุณผู้ชมส่วนทีม2นะครับก็จะเอามายืนกับมังกรไม่ตรงสายก็ได้เหมือนเดิมแต่ทีม2เราค่อนข้างมีตัวถึกเยอะแล้วเพราะว่าไอชิงหลงอ่ะมันยิ่งมายืนกับทีมตัวเองอ่ะมันจะได้โล่ยิ่งค่อนข้างหนาสำหรับทีมเราก็แน่นอนว่าตัวถึกมีแล้วไม่ควรเอาไว้ในส่วนของทีมกระดูกเรานั่นเองสำหรับทีมไหนที่มีชิงหลงแล้วอ่ะมันไม่ควรเอาตัวซีซ่าไปยืนด้วยนะครับเพราะว่ามันจะถึกเกินไปนะครับแล้วมันจะทำให้ทีมอื่นเราไม่ถึกเด้อดังนั้นซีซ่าก็เอามายืนทีมที่ขาดแต่ผมคิดว่าของผมในตอนเนี้ยมันใช้ได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ